ยิ่งคุณฟังมากเท่าไรชีวิตของคุณจะยิ่งดีขึ้นเท่านั้นทุกครั้งที่คุณฟังอย่างตั้งใจเส้นทางชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นความซื่อสัตย์อาจไม่ได้ทำให้คุณมีเพื่อนมากมายแต่มันจะทำให้คุณได้เจอคนที่ใช่เสมอไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณเพราะไม่มีใครมีเวลาสนใจคุณขนาดนั้นอย่ายึดติดกับใครๆ เพราะผู้คนเปลี่ยนไปเสมอ จงเรียนรู้ที่จะพอใจและมีความสุขด้วยตัวของคุณเอง จงเริ่มต้นที่จะเรียนรู้และพัฒนาชีวิตของตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลย จงเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าอย่าทุ่มเทเพื่อใครจนดูโง่อย่าซัพพอร์ตใครจนตัวเองลำบากอย่าใจดีกับใครจนตัวเองเหนื่อยและอย่าแคร์ใครจนไม่เหลือความเป็นตัวเองหลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตทำตามความคาดหวังของคนอื่นบางก็ทิ้งความฝันเพื่อทำสิ่งที่ใครๆบอกว่าดีและคิดว่า นั่นจะทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสำเร็จและความสุข แต่หารู้ไม่ว่าการทำเช่นนั้นจะย้อนมาทำร้ายตัวคุณเอง เพราะการแคร์ทุกคนและการแคร์ทุกสิ่งทุกอย่าง มันแปลว่าคุณต้องเสียสละบางอย่างที่สำคัญในชีวิตไปด้วย วันนี้ได้เวลาแล้วที่คุณจะพลิกชีวิตและความสัมพันธ์ของคุณด้วยการมองโลกในมุมกลับ เพื่อทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นศิลปะแห่งการช่างแม่งจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อตั้งแต่วันนี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่งเขียนโดยมาร์คแมนสันวัฒนธรรมของเราทุกวันนี้หมกมุ่นอยู่กับความโลกสวยด้วยความคิดที่ว่าจงมีความสุขมากขึ้นจงมีสุขภาพดีขึ้นจงเก่งกว่าคนอื่นจงฉลาดขึ้นรวยขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้นและจงเป็นที่รักของทุกคนมากขึ้นแต่ถ้าคุณลองหยุดคิดแล้วหันกลับมาดูให้ดีคำแนะนำการใช้ชีวิตที่เราเห็นกันทั่วๆไปการยึดติดกับความคิดแง่บวกการคิดถึงสิ่งที่ดีกว่าหรือสิ่งที่เหนือกว่ามันคือการแคร์กับอะไรต่างๆมากเกินไปมันจะทำให้คุณยึดติดกับค่านิยมที่ผิวเผินและจอมปลอมชีวิตของคุณต้องหมดไป กับการตามหาภาพลวงตาของความสุขและความพึงพอใจกุญแจที่จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นนั้นไม่ใช่การแคร์มากขึ้นแต่คือการแคร์ให้น้อยลงแค่เฉพาะสิ่งที่จริงแท้สิ่งที่เป็นปัจจุบันและสิ่งที่สำคัญเท่านั้นคุณเคยลองสังเกตไหมว่าเวลาที่คุณแคร์อะไรบางอย่างน้อยลงคุณกลับทำสิ่งนั้นได้ดียิ่งขึ้น คุณคงเคยเห็นว่าบ่อยครั้งที่คนที่ไม่ได้ใส่ใจกับความสำเร็จมักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคุณคงจำได้ว่าหลายครั้งที่คุณโพล่งออกมาว่าช่างแม่งทุกๆอย่างก็ดูเหมือนจะเข้ารูปเข้ารอยด้วยตัวมันเองทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่าในชีวิตเป็นผลมาจากการเอาชนะความคิดเชิงลบทั้งหลายการพยายามที่จะหลีกหนีหลีกเลี่ยงหรือกดความคิดเชิงลบเอาไว้ รังแต่จะเป็นผลเสียย้อนกลับมาเท่านั้น ในทางกลับกัน ถ้าคุณเลิกสนใจมัน เลิกแคร์มัน ก็จะไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้อีก คนที่แคร์กับหลายสิ่งหลายอย่างมากเกินไป ควรจะชั่งแม่งกับหลายสิ่งหลายอย่างบ้าง การปล่อยวางหลายสิ่งหลายอย่างก็เหมือนกับการชั่งแม่ง มันคือเส้นทางที่จะนำคุณไปสู่สิ่งที่แตกต่าง ช่วงเวลาแห่งการชั่งแม่ง คือช่วงเวลาที่จะกำหนดตัวตนของเรา การชั่งแม่งคือการมองช่วงเวลาที่ท้าทายและน่ากลัวที่สุดของชีวิตแล้วตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง การชั่งแม่งมีความเป็นศิลปะที่ซ่อนเร้นอยู่ มันคือการเรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมันหมายถึงวิธีการเลือกว่าอะไรที่มีความหมายกับคุณ เวลาพูดถึงคำว่าช่างแม่ง
คนส่วนใหญ่มักนึกถึงการเมินเฉยต่อทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความหมายของการชั่งแม่งจากหนังสือเล่มนี้คือการยอมรับว่าตัวเองแตกต่าง การเลิกแคร์กับอะไรที่ไร้ความหมายและไร้สาระ การเรียนรู้ที่จะแคร์เฉพาะเรื่องที่คุณควรแคร์เท่านั้น หนังสือเล่มนี้จะสอนให้คุณแคร์ในสิ่งต่างๆน้อยลง สอนให้คุณรู้จักการสูญเสียและปล่อยวาง สอนให้คุณรู้จักการกรองสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิต และทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามายกเว้นสิ่งที่สำคัญที่สุด หนึ่งในความจริงนั้นก็คือความเจ็บปวดและความสูญเสียเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราควรปล่อยวางและอย่าไปต่อต้านมัน การวัดคุณค่าที่แท้จริงของคนเราไม่ได้อยู่ที่ว่าจะคิดอย่างไรกับเรื่องทางบวก แต่มันคือการรู้สึกอย่างไรกับเรื่องทางลบต่างหาก เพราะคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอย่างแท้จริงคือคนที่สามารถมองเรื่องทางลบของตัวเองได้อย่างตรงไปตรงมา คนส่วนใหญ่กลัวที่จะยอมรับในความธรรมดา เพราะเชื่อว่าถ้ายอมรับในสิ่งนี้พวกเขาจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ไม่มีวันที่จะพัฒนา และชีวิตก็จะไม่มีคุณค่า ความคิดนี้ส่งผลทำลายล้างได้อย่างรวดเร็วทั้งต่อตัวคุณและคนอื่น มีคนส่วนน้อยไม่กี่คนที่เก่งจริงๆ ไม่ว่าจะในเรื่องอะไรก็ตาม พวกเขาไม่ได้เก่งขึ้นมาได้เพราะเชื่อว่าตัวเองพิเศษกว่าคนอื่น แต่คนเหล่านี้มีความสามารถขึ้นมา เพราะพวกเขาหมกมุ่นอยู่กับการพัฒนาตัวเอง และความหมกมุ่นที่จะปรับปรุงตัวเองนี้ ก็มีรากฐานมาจากความเชื่อที่ว่าจริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้เก่งอะไรเลยคำพูดทั้งหลายที่ว่าทุกคนสามารถเป็นคนพิเศษได้และยิ่งใหญ่ได้ มันก็เป็นแค่การปลนเปลือยอีโก้ของตัวเองเท่านั้น หากคุณยกแรงกดดันที่บีบบังคับคุณให้คุณต้องเป็นคนเก่งกาจเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ออกไปจากคุณได้ คุณจะเลิกเครียดและเลิกกังวลว่าตัวเองไม่เคยดีพอ คุณจะตระหนักรู้และยอมรับชีวิตที่แสนจะธรรมดา คุณจะถูกปลดปล่อยให้พร้อมทำตามความฝันที่คุณอยากทำให้สำเร็จจริงๆ โดยไม่ต้องให้ใครมาตัดสินหรือคาดหวัง คุณจะเริ่มรักชีวิตที่ธรรมดาและเรียบง่ายมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคนเราเข้าใจตัวเองจะสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ การเข้าใจตัวเองสามารถเปรียบได้กับหัวหอม ชั้นแรกของหัวหอมคือการเข้าใจอารมณ์ตัวเอง การรู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไร มันจะทำให้เราควบคุมตัวเองได้ เพราะเมื่อเรารู้ว่ารู้สึกอย่างไร เราจะแสดงออกได้อย่างเหมาะสม ชั้นที่สองของหัวหอมคือการตระหนักรู้ตัวเอง มันคือการเข้าใจว่าทำไมเราจึงรู้สึกถึงอารมณ์นั้นๆ การทำความเข้าใจถึงสาเหตุพื้นฐานของอารมณ์ที่เกิดขึ้น มันจะทำให้เราไม่ถูกอารมณ์นั้นๆเข้าครอบงำ ชั้นที่3ของหัวหอมคือค่านิยมของเรา ชั้นนี้เป็นชั้นที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณมีค่านิยมที่ดี มันจะช่วยให้คุณมองโลกในแบบที่มันเป็น ค่านิยมที่ดีนั้น มันจะมาจากภายในตัวคุณเองเช่น ความคิดสร้างสรรค์หรือความอ่อนน้อมถ่อมตน มันเป็นสิ่งที่คุณสัมผัสได้ทันที ส่งผลทันทีและคุณสามารถควบคุมได้ ส่วนค่านิยมที่เลวนั้น มักจะขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกเช่น การเที่ยวกลางคืน การเพลิดเพลินกับการกินและดื่มสังสรรค์กับเพื่อนๆ มันจะให้ความสุขและความสนุกกับคุณเพียงชั่วคราว มันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ และมันจะส่งผลเสียต่อชีวิตของคุณ หากคุณยึดถือค่านิยมที่เลว ซึ่งมันก็คือมาตรฐานห่วยๆที่กำหนดให้ตัวเองและคนอื่น มันคือการแคร์ในสิ่งที่ไม่สำคัญหรือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณแย่ลง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเลือกค่านิยมที่ดี คุณก็จะหันเหชีวิตไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้นได้ คุณจะแคร์กับสิ่งที่สำคัญ แคร์กับสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สิ่งที่สร้างความสุข ความยินดีและความสำเร็จให้กับคุณ ทั้งหมดนี้คือแก่นแท้ของสิ่งที่เรียกว่าการพัฒนาตัวเอง เพราะการให้ความสำคัญกับค่านิยมที่ดี การเลือกสิ่งที่สมควรจะแคร์ มันคือการเลือกในสิ่งที่ควรค่าและเลิกแคร์สิ่งที่ไม่สำคัญ มันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอย่างแน่นอน ความจริงที่เรียบง่ายเพียงอย่างเดียวที่
ที่เป็นสาเหตุให้คนเราพัฒนาตัวเองและเติบโตขึ้นก็คือเราทุกคนต้องรับผิดชอบต่อทุกสิ่งในชีวิตของเราเราอาจจะควบคุมทุกอย่างไม่ได้เสมอไปแต่เราเลือกได้ว่าเราจะคิดและตอบสนองอย่างไรไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามสิ่งที่เราพบเจอในชีวิตล้วนเป็นผลจากการกระทำของตัวเราเอง ถ้าคุณเจอปัญหาแล้วหนีมันก็เป็นสิ่งที่คุณเลือก ถ้าคุณเจอปัญหาแล้วไม่ยอมทำอะไรมันก็เป็นสิ่งที่คุณเลือกเหมือนกัน คุณกำลังเลือกอยู่เสมอไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับพลังที่ยิ่งใหญ่เสมอ ยิ่งคุณเลือกที่จะรับผิดชอบชีวิตของคุณมากเท่าไรชีวิตของคุณก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น การเติบโตเป็นกระบวนการต่อยอดแบบไม่มีที่สิ้นสุด ทุกครั้งที่คุณเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณไม่ได้เปลี่ยนจากผิดเป็นถูก แต่คุณเปลี่ยนจากผิดเป็นผิดน้อยลง คุณไม่ควรหาคำตอบจากสิ่งที่ถูกหรือผิด แต่คุณควรเรียนรู้ที่จะทำผิดพลาดให้น้อยลง เพราะการทำผิดพลาดเปิดโอกาสให้คุณได้เปลี่ยนแปลง การทำผิดพลาดคือโอกาสที่จะเติบโต ตัวคุณจะเป็นใครนั้นคือสิ่งที่จิตใจของคุณสร้างขึ้นมา ตัวชี้วัดที่คุณกำหนดให้กับตัวเองคือกับดักที่จะขังคุณเอาไว้ คุณจึงควรปล่อยวางกับทุกอย่างหรือช่างแม่งกับชีวิตบ้าง เมื่อคุณปล่อยวางจากเรื่องราวที่พร่ำบอกเกี่ยวกับตัวเอง ก็เท่ากับคุณได้ปลดปล่อยตัวเองเพื่อให้ได้ลงมือทำ คุณจะเลิกพร่ำบอกตัวเองว่าคุณเป็นคนมีความสามารถเก่งรอบด้านเหนือใครๆ คุณจะเลิกตัดสินว่าคุณเป็นผู้รับเคราะห์ที่น่าสงสาร แต่คุณจะตัดสินตัวเองด้วยตัวตนคนธรรมดาทั่วไป คุณจะกำหนดตัวตนของตัวเองให้ง่ายและธรรมดาที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ การละทิ้งความคิดอันสูงส่งเกี่ยวกับตัวเอง หรือการละทิ้งความคิดที่ว่าตัวเองเป็นผู้รับเคราะห์ที่โชคร้าย มันจะทำให้คุณเริ่มละทิ้งสิ่งต่างๆ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ คนเราต้องรู้จักปฏิเสธบ้าง เพราะไม่อย่างนั้นก็เท่ากับว่าเรามองทุกอย่างดีเท่ากันหมด และการที่ทุกอย่างดีหรือสวยงามเหมือนกันหมด ก็คือไม่มีอะไรดีสักอย่าง มันทำให้ชีวิตไร้ค่า มันแสดงว่าเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตแม้แต่น้อย คนเรามักจะคิดว่าการหลีกเลี่ยงการปฏิเสธจะทำให้รู้สึกดีขึ้น แต่ความสุขระยะสั้นที่ได้จากการหลีกเลี่ยงการปฏิเสธนั้น กลับทำให้ชีวิตของเราไร้การควบคุมและไร้ทิศทางในระยะยาว การรับรู้คุณค่าอะไรสักอย่าง คุณจะต้องผูกตัวเองเข้ากับมัน คุณจะมีความสุขและความหมายในชีวิตก็ต่อเมื่อ คุณลงทุนเวลาเป็น10ปีไปกับความสัมพันธ์เดียว ทักษะเดียวหรืออาชีพเดียว คุณจะไม่สามารถลงทุนเป็นเวลา10ปีกับเรื่องเหล่านี้ได้ ถ้าคุณไม่รู้จักปฏิเสธตัวเลือกอื่น เราทุกคนต้องแคร์บางสิ่งบางอย่างเพื่อจะได้รับรู้คุณค่าของมัน และการรับรู้ถึงคุณค่าของสิ่งนั้นเราต้องปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ การปฏิเสธเป็นทักษะสำคัญและจำเป็นต่อชีวิต ไม่มีใครอยากติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข ไม่มีใครอยากติดอยู่กับงานที่เกลียด ไม่มีใครอยากจะรู้สึกว่าไม่สามารถพูดสิ่งที่คิดได้ แต่เรากลับเลือกสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา เพราะเราไม่กล้าที่จะปฏิเสธนั่นเอง ความจริงใจเป็นสิ่งที่มนุษย์โหยหา แต่การจะมีความจริงใจได้นั้น คุณจะต้องรู้สึกสบายใจกับการพูดและฟังคำว่าไม่ การปฏิเสธคือสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นและอารมณ์ดีขึ้น บางทีช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตก็เป็นช่วงเวลาที่สร้างความเปลี่ยนแปลง ความตายเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับคนเรา และเพราะมันทำให้เรากลัว เราจึงพยายามไม่นึกถึงมันและไม่พูดถึงมัน แต่ด้วยวิธีการที่แปลกประหลาดและย้อนแย้ง ความตายกลับเป็นแสงสว่างของเงาแห่งความหมายชีวิตทั้งหมด หากปราศจากความตายทุกอย่างย่อมไร้ซึ่งความสำคัญ คนเราทุกคนถูกความกลัวบีบบังคับให้แคร์กับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป เพราะการแคร์สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นเป็นวิธีเดียวที่จะดึงความสนใจของเราออกมาจากความตายที่หนีไม่พ้น การที่คนเราเลิกสนใจทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างแท้จริง
ก็คือการเข้าใจชีวิตว่าทุกสิ่งมันไม่ยั่งยืนความตายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้คนเราจึงไม่ควรหลีกหนีจากมันแต่ควรที่จะเปิดใจรับมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ความเต็มใจและความเบิกบานของการเผชิญกับความตายนั้นเป็นสิ่งที่มีมายาวนานตั้งแต่โบราณชาวกรีกและโรมันโบราณที่เชื่อในลัทธิสโตอิก อ้อนวอนให้ผู้คนระลึกถึงความตายอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้รู้สึกถึงคุณค่าของชีวิตและเจียมตนมากขึ้นเมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆศาสนาพุทธหลายๆนิกายมักจะสอนการทำสมาธิเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความตายในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่การสลายอีโก้ตัวเองกลายเป็นความว่างเปล่าการเข้าถึงสถานการณ์รู้แจ้งหรือนิพพาน ถูกมองว่าเป็นการทดลองข้ามไปสู่โลกหลังความตาย เราทุกคนควรกล้าคิดเรื่องความตาย เพราะมันช่วยให้เราทลายค่านิยมห่วยๆที่เปราะบางและผิวเผินให้ออกไปจากชีวิตเราได้ ขณะที่คนส่วนใหญ่หมดเวลาในวันหนึ่งๆไปกับการหาเงินให้ได้มากขึ้น การหาชื่อเสียงอำนาจและคำชื่นชมให้ได้มากขึ้น แต่ทว่าเมื่อตายไปมีใครเอาอะไรติดตัวไปด้วยได้บ้าง ความตายคือสิ่งเดียวที่แน่นอน คนเราจึงต้องใช้ความตายเป็นเหมือนกับเข็มทิศนำทางชีวิต ผู้เขียนบอกว่าความตายของเพื่อนเขาทำให้เขาได้เรียนรู้ที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน รับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเอง และทำตามความฝันของตัวเองโดยที่ไม่ต้องอายใคร ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาย้ำเตือนกับตัวเองซ้ำๆว่าไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไป การยอมรับความตายของเขา การเข้าใจความเปราะบางของชีวิต มันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น เขาเลิกสิ่งเสพติด เขาค้นหาและเผชิญหน้ารับผิดชอบกับปัญหาของตัวเอง ยอมรับความล้มเหลวและเปิดใจรับการปฏิเสธ คำจารึกบนป้ายหลุมศพของนักเขียนที่มีนามว่าชาร์ลส์เขียนเอาไว้ว่าอย่าพยายามนักเขียนที่ประสบความสำเร็จเมื่ออายุได้50ปีหลังจากที่ผ่านความล้มเหลวและเกลียดชังตัวเองมาทั้งชีวิตเพราะเขาเป็นทั้งคนติดเหล้าเจ้าชู้ผีพนันหยาบคายและไร้อนาคตไม่ว่าเขาจะขายหนังสือได้มากขนาดไหนและมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ แต่เขาก็เป็นแค่ไอ้ขี้แพ้คนหนึ่งเท่านั้น ตัวเขาเองรู้ดีและเขาเลือกที่จะยอมรับมัน เขาไม่เคยพยายามที่จะเป็นมากกว่าที่เขาเป็น ความอัจฉริยะในผลงานของเขานั้นไม่ใช่การเอาชนะอุปสรรคได้อย่างเหลือเชื่อ ไม่ใช่การพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในวงการวรรณกรรม แต่ตรงกันข้าม เขาซื่อสัตย์ต่อตัวเองอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับส่วนที่แย่ที่สุดของตัวเขาเอง เขาสามารถแบ่งปันเรื่องราวความล้มเหลวของเขาให้คนอื่นรับรู้ได้อย่างไม่ลังเล ความสำเร็จที่แท้จริงของชาวก็คือเขายอมรับความล้มเหลวของตัวเองชาวประสบความสำเร็จกับการเป็นนักเขียนนิยายและกวีเขาตีพิมพ์นิยาย6เรื่องและบทกวีอีกนับร้อยๆชิ้น หนังสือของเขามียอดขายร่วมกว่า2ล้านเล่ม งานของเขาได้รับความนิยมอย่างเหนือความคาดหมาย แม้แต่ตัวเขาเองยังประหลาดใจ การตามหาสิ่งหนึ่งเป็นการตอกย้ำความจริงที่ว่าคุณยังขาดสิ่งนั้นอยู่อัลเบลกามูกล่าวเอาไว้ว่า คุณจะไม่มีวันมีความสุข ถ้าคุณยังไม่หยุดค้นหาความหมายของความสุข คุณจะไม่ได้ใช้ชีวิต ถ้าคุณยังคงตามหาความหมายของชีวิตอยู่ ถ้าชีวิตมันยาก ถ้าพยายามถึงที่สุดแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ดังหวัง ความพยายามไม่ใช่ทางออกเดียว คุณยังมีอีกเส้นทางให้เลือกเดิน คือยอมรับและปลดปล่อยมันไป จงปลดปล่อยอีโก้ของคุณและจงยอมรับตัวตนที่คุณเป็น แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ ชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่ง การใช้ชีวิตโดยแคร์สายตาคนอื่นมากเกินไป มันจะทำให้คุณมองข้ามความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง เมื่อคุณเลิกฝืนทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบเพราะอยากให้คนอื่นพอใจ แล้วหันมาทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ชีวิตของคุณจะง่ายขึ้น
การเลิกเอาความสุขไปผูกกับคนอื่นมากเกินไป การกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ชอบ กล้าปฏิเสธสิ่งที่ทำไม่ได้และทำไม่ไหว มันจะทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างสดชื่นแจ่มใส มันจะทำให้คุณมีเพื่อนแท้ที่คุยกันได้อย่างเปิดเผยทุกเรื่อง ที่สำคัญ คุณจะใช้ชีวิตได้ด้วยลำแข้งของตัวเองหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข เขียนโดยคุณโกะโดโทคิโอ คนดีในที่นี้หมายถึง คนที่ทำตัวเองให้เป็นที่นิยมชมชอบเพื่อไม่ให้ถูกเกลียด มนุษย์เราย่อมต้องการเป็นที่ชื่นชอบ และไม่ต้องการถูกใครเกลียด แต่หากยึดติดการเป็นที่ชื่นชอบมากเกินไป ก็จะกลายเป็นความกดดันจนทำให้ตัวเองไม่มีความสุข แม้บางครั้ง การมีใจหนักแน่นว่าตัวเราก็คือตัวเรา อาจทำให้ความสัมพันธ์เกิดปัญหา แต่ถ้าว่าการแสดงความรู้สึกที่แท้จริงอย่างจริงใจ มันจะทำให้อีกฝ่ายแสดงความรู้สึกที่แท้จริงกลับมาเช่นกัน การสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจและลึกซึ้งต่อกัน แม้จะทำให้ทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ยังกลับมาปลองดองคืนดีกันได้ เป้าหมายของหนังสือเล่มนี้ จะนำคุณไปสู่การใช้ชีวิตที่แสนวิเศษ หรือการใช้ชีวิตอย่างอิสระ ความเป็นอิสระในที่นี้คืออิสระทางกายและทางใจ อิสระทางใจหมายถึง การไม่ปล่อยให้ผู้อื่นมีอิทธิพลหรือควบคุมความรู้สึกของเราได้ และเราต้องใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ มนุษย์ทุกคนย่อมอยากเป็นคนดี ไม่มีใครอยากถูกคนอื่นเกลียด การจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเราต้องปรับตัวให้เข้ากับคนรอบข้างได้ แต่ถ้าเราทำมากเกินไป ก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดและเคร่งเครียดได้ คนที่เอาแต่ปั้นยิ้มให้คนอื่นโดยไม่พูดถึงความรู้สึกของตัวเอง หรือคนที่เห็นด้วยกับคนอื่นตลอดเวลา จะถูกคนรอบข้างมองว่ากำลังสวมหน้ากาก การจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่นให้ดีขึ้นนั้น ต้องเริ่มจากการสื่อความคิดหรือตัวตนของเรา สังเกตปฏิกิริยาของอีกฝ่ายหรือคนรอบข้าง แล้วตอบรับให้สอดคล้องกับปฏิกิริยานั้น เวลาที่เราบอกกับคนอื่นว่าเราคิดอย่างไร อาจทำให้อีกฝ่ายโกรธ ขำ ดีใจหรือเศร้าใจ แต่เมื่อเราได้เห็นท่าทีนั้นแล้ว เราต้องเรียนรู้ว่าจะต้องตอบสนองกลับไปอย่างไร เพื่อที่เราจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีและผูกพันกันมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราไม่แสดงตัวตนที่แท้จริงออกไป เราก็จะไม่ได้เห็นปฏิกิริยาที่คนอื่นมีกับเรา และเราก็จะไม่รู้ว่าต้องปรับปรุงหรือแก้ไขตรงไหน จริงๆแล้วคนเราทำสิ่งต่างๆอย่างอิสระมากกว่าที่เป็นอยู่ คนดีคือคนที่คิดถึงความรู้สึกของคนอื่น ดังนั้นหากเราแสดงความเป็นตัวเองแล้วไม่ได้กระทบกระทั่งกับใคร ก็มีความเสี่ยงที่จะถูกเกลียดน้อยมาก คนที่อยากเป็นคนดีคือคนที่กลัวว่าจะถูกคนอื่นเกลียด จึงไม่กล้าพูดสิ่งที่อยากพูดออกไปตรงๆ คนประเภทนี้จะยอมเก็บกดตัวตนของตัวเองเอาไว้ จึงเกิดความเครียดและรู้สึกอึดอัดได้ง่าย ในทางกลับกัน ก็มีคนอีกมากมายที่ไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้ แม้จะมีคนเกลียด แต่พวกเขาก็ยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ แท้จริงแล้ว การถูกเกลียดไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือการกลัวจะถูกเกลียดต่างหาก ใครที่กลัวถูกคนอื่นเกลียดให้ลองคิดดีๆว่า หากถูกเกลียดแล้วชีวิตเราจะลำบากหรือเกิดผลเสียอะไรบ้าง จากนั้นให้คิดต่อว่าถ้าเราพยายามทำให้คนอื่นชอบ จะมีข้อดีและข้อเสียต่อตัวเองอย่างไรบ้าง แล้วลองนำมาเปรียบเทียบกัน เราควรใช้ชีวิตอย่างไรให้สนุกสนานและมีความหมาย หากคุณอยากใช้ชีวิตสงบสุขอยู่คนเดียว ไม่ต้องการโดดเด่น คุณอาจเหมาะสมที่จะเป็นคนดีต่อไป แต่หากคุณอยากทำสิ่งใดให้เต็มที่ อยากประสบความสำเร็จสักอย่าง คุณต้องเลิกเป็นคนดีที่อยากให้คนอื่นชื่นชอบ และไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร คนทั่วไปมักคิดว่าการอยู่คนเดียวทำให้เหงา การพึ่งพาตัวเองทำให้ต้องสูญเสียความสัมพันธ์กับคนอื่น หรือคนที่ไม่มีเพื่อนคือคนที่มีปัญหา คนดี
มักจะยึดติดกับความคิดของคนอื่นและรู้สึกว่าคนที่เพื่อนน้อยช่างไม่มีค่าพวกเขากลัวความโดดเดี่ยวหรือการใช้ชีวิตโดยลำพังจึงทำให้พวกเขาต้องเก็บกดตัวตนที่แท้จริงเอาไว้เพราะต้องคอยเอาอกเอาใจคนอื่นเพื่อจะได้เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะเราอาจจำเป็นต้องคบหาคนให้หลากหลาย เพื่อเพิ่มทักษะการสื่อสารหรือการใช้ชีวิตในสังคม แต่การมีเพื่อนน้อยก็ไม่ใช่ปัญหาเลย การจะสร้างสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นย่อมต้องใช้เวลา และเพื่อนที่มีมุมมองหรือความคิดตรงกันกับเราคงมีไม่มากนัก การมีเพื่อนน้อยไม่ใช่เรื่องน่าอายสักนิด ขอเพียงมีคนที่หัวเราะและร้องไห้ไปด้วยกัน เปิดอกคุยกันได้ทุกเรื่อง หากมีเพื่อนแบบนี้ได้มีคนเดียวก็เพียงพอแล้ว ความจริงที่น่าเศร้าอย่างหนึ่งในสังคมเราก็คือยิ่งเป็นคนดีก็จะยิ่งจน เพราะคนดีมักมีความคิดว่าเงินเป็นสิ่งสกปรกหรือการคุยเรื่องเงินเป็นเรื่องเสียมารยาทคนดีมักแคร์สายตาคนอื่นมากเกินไปจึงกลัวว่าถ้าคุยเรื่องเงินจะถูกมองว่าน่ารังเกียจคนที่ไม่ชอบคุยเรื่องเงิน จะไม่มีโอกาสได้รับข้อมูลในการสร้างรายได้ ดังนั้นหากไม่อยากขัดสนเรื่องเงินหรืออยากมีเงินมากขึ้น เราจะต้องคุยเรื่องเงินให้มากขึ้น การเข้าใกล้คนที่มีความรู้เรื่องเงินจะทำให้เรารู้โอกาสสร้างรายได้ รู้การบริหารจัดการเงิน การประหยัดเงิน และรู้เทคนิคการซื้อของอย่างชาญฉลาดด้วย คนดีมักไม่ค่อยเอ่ยปากตักเตือนใครเพราะไม่อยากถูกเกลียดแม้การตักเตือนนั้นจะเป็นประโยชน์กับอีกฝ่ายเวลาอยู่ที่ทำงานก็มักทำตัวกลมกลืนกับคนอื่นคนแบบนี้จะไม่ถูกเกลียดก็จริงแต่คนอื่นก็จะไม่เชื่อใจด้วยคนดีกลัวการถูกเกลียดและกลัวการถูกคนรักทิ้งจึงมักทำตามหรือปรับตัวเองให้เข้ากับอีกฝ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจ และไม่กล้าทำตามความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง การทำเช่นนี้เมื่อเวลาผ่านไปนานๆจะทำให้อีกฝ่ายเบื่อหน่าย แล้วอาจต้องเลิกรากันไปในที่สุด หากไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เราต้องแสดงความต้องการของตัวเองออกมาให้ชัดเจน อะไรที่ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบ อะไรที่ไม่อยากให้ทำก็ต้องบอกว่าอย่าทำ หรือพูดความรู้สึกของตัวเองออกไปให้ชัดเจนว่า อยากให้ทำแบบนี้หรือไม่อยากให้ทำแบบนี้คนที่มีความเป็นตัวของตัวเองชัดเจนจะมีบรรยากาศรอบตัวที่ดูภูมิฐานทำให้คนอยากเข้าใกล้เพราะรู้สึกว่าหลอกลวงไม่ได้การจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนั้นเราต้องใช้เวลาเผชิญหน้ากับจิตใจของตัวเองพูดคุยกับตัวเองเพื่อที่จะเลิกเป็นในสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุข เมื่อคุณเลิกเป็นคนดี คุณจะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อคุณเลิกกลัวที่ต้องอยู่คนเดียว คุณจะใช้ชีวิตด้วยลำแข้งของตัวเองและตัดสินใจทำอะไรได้ด้วยตัวเอง เมื่อคุณเลิกเกรงใจคนอื่นจนเกินเหตุ คุณจะเครียดน้อยลงและใช้ชีวิตได้อย่างสดชื่นแจ่มใส เมื่อคุณเลิกกังวลกับการมีเพื่อนน้อย คุณจะมีเพื่อนที่คุยกันได้อย่างเปิดเผยทุกเรื่อง เมื่อคุณเลิกกลัวการถูกเกลียด คุณจะไม่เครียดกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เมื่อคุณเลิกเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับอีกฝ่าย คุณจะมีจิตใจที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวมากขึ้น เมื่อคุณเลิกใช้ชีวิตในสังคมที่ถูกสร้างขึ้น คุณจะได้ใช้ชีวิตท่ามกลางกลุ่มคนที่คุณต้องการ เมื่อคุณเลิกติดสอยห้อยตามเพื่อนๆ คุณจะมีเวลาพัฒนาเนื้อแท้ของตัวเอง เมื่อคุณเลิกคิดว่าฉันใช้ชีวิตเพียงลำพังไม่ได้ คุณจะมีความมั่นใจและเป็นตัวของตัวเอง เมื่อคุณเลิกปั้นหน้ายิ้มเสแสร้งคุณจะยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติ และรอยยิ้มของคุณมันจะสร้างเสน่ห์ให้คุณ เมื่อคุณเลิกนิสัยปฏิเสธไม่เป็น คุณจะใช้เวลาและเงินของตัวเองได้อย่างคุ้มค่า เมื่อคุณเลิกเกรงใจจนเกินเหตุ คุณจะเครียดน้อยลงและใช้ชีวิตได้อย่างสดชื่นแจ่มใส เมื่อคุณเลิกเป็นแค่คนธรรมดา คุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยทางของตัวเอง เมื่อคุณเลิกแคร์สังคม คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ เมื่อคุณเลิกประเมินตัวเองต่ำเกินไป
คุณจะได้รับค่าตอบแทนและโอกาสมากขึ้นเมื่อคุณเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นคุณจะได้ลงมือทำสิ่งต่างๆอย่างเต็มความสามารถคุณจะเห็นพัฒนาการของตัวเองและมีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อคุณเลิกยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำคุณจะต่อสู้ในสังเวียนสำคัญได้เมื่อคุณเลิกหวาดกลัวสายตาเย็นชาของคนอื่น คุณจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองคิดได้อย่างอิสระ เมื่อคุณเลิกเก็บซ่อนอารมณ์ คุณจะมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมากขึ้น เมื่อคุณเลิกผูกมัดอีกฝ่าย คุณจะมีความสัมพันธ์ที่เชื่อใจและเคารพซึ่งกันและกัน เมื่อคุณเลิกเก็บกดอารมณ์ของตัวเอง คุณจะรักษาความสัมพันธ์ให้ยืดยาวได้ เมื่อคุณเลิกทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ความสัมพันธ์ของคุณจะเสมอภาคกัน เมื่อคุณเลิกพยายามทำให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณ คุณจะเข้าหาคนอื่นด้วยความจริงใจ และคุณก็จะได้รับความจริงใจกลับมา หากเราเชื่อมั่นในความคิดและวิธีการใช้ชีวิตของตัวเอง เราจะไม่ใส่ใจสายตาของคนอื่นจนเกินไป ผู้เขียนไม่ได้หมายความว่าเราต้องดึงดันความคิดของตัวเองแล้วบังคับให้คนอื่นเห็นชอบด้วย แต่หมายความว่าเราต้องมีจิตใจที่เปิดกว้างและยอมรับความแตกต่าง ความแตกต่างที่ว่าเราก็เป็นเรา คนอื่นก็เป็นคนอื่น เราชอบสิ่งนี้และไม่ชอบสิ่งนี้ เราต้องมีสติแยกแยะได้ เราต้องเปิดกว้างเพื่อยอมรับความแตกต่าง อย่าสนใจว่าใครจะคิดอย่างไร กับเป้าหมายที่แท้จริงของความคิดหรือพฤติกรรมของเรา สิ่งที่สำคัญคือตัวเราเอง เพราะเราคือคนถือพวงมาลัยขับเคลื่อนชีวิตนี้ด้วยตัวเอง ดังนั้นจงใช้ชีวิตที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ฉันมีความสุขจังเลยในทุกๆวัน ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข คุณคิดว่ามันจะดีแค่ไหนหากคุณสามารถกำจัดนิสัยแย่ๆออกไปจากชีวิตแล้วสร้างนิสัยดีๆขึ้นมาด้วยตัวเองได้การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพียงหนึ่งอย่างดูเหมือนจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงทีละเล็กละน้อยไปเรื่อยๆชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวรคุณสามารถสร้างสิ่งที่น่าทึ่งได้เพียงแค่คุณไม่หยุดทำคุณจะสร้างธุรกิจที่ให้ผลอันน่าทึ่งได้ ถ้าคุณไม่หยุดทำงาน คุณจะมีรูปร่างที่สวยงามน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดเข้าคอร์สออกกำลังกาย คุณจะเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยความรู้อย่างน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดเรียนรู้ คุณสามารถสร้างฐานะให้มั่นคงได้อย่างน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดเก็บออม คุณจะสร้างมิตรภาพได้อย่างน่าทึ่ง ถ้าคุณไม่หยุดใส่ใจห่วงใยคนอื่น นี่คือพลังของการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ส่งผลลัพธ์อย่างน่าทึ่งหนังสือเล่มนี้จะเป็นแสงส่องทางพาคุณออกจากนิสัยที่ไม่ดีและสร้างนิสัยใหม่ให้ดีกว่าเดิมเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นอย่างถาวรหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า Atomic Habits เขียนโดยเจมส์เคลียร์หนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนสิ่งที่คุณทำในแต่ละวัน และเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของคุณให้ดีขึ้นตลอดไป ขอให้คุณฟังจนจบคลิป เพราะมันจะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะวิธีที่คุณจะเริ่มใช้หนังสือเล่มนี้กับนิสัยของคุณเอง หวังว่าคลิปนี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับคุณได้ ตอนนี้ขอให้คุณลองจินตนาการถึงภาพเครื่องบินกำลังบินขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณกำลังออกเดินทางจากนิวยอร์กไปยังลอสแองเจลิส แต่ถ้าว่าก่อนที่เครื่องจะขึ้นนั้น มีใครบางคนปรับระนาบการบินผิดเพียงเล็กน้อยประมาณ3องศา และเครื่องบินก็ยังบินไปตามปกติ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือจุดหมายปลายทาง เพราะมันจะกลายเป็นติหัวหน้าในเม็กซิโกไม่ใช่ลอสแองเจลิส เช่นเดียวกันกับนิสัยของคุณ การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กๆน้อยๆในนิสัยของคุณนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณได้อย่างน่าทึ่ง และไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของตัวคุณเอง พลังของ Atomic Habits นั้น
มันคือการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยที่จะนำชีวิตของคุณไปสู่จุดหมายที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงการปรับปรุงเพียง1%คือการปรับปรุงเพียงเล็กน้อยแต่ถ้าทำซ้ำๆและทำบ่อยๆมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เพราะ1%ที่ดีขึ้นทุกวันเป็นเวลา1ปีจะดีขึ้นเกือบ38เท่าและ1%ที่แย่ลงทุกวันเป็นเวลา1ปีอาจส่งผลเสียในรูปแบบของสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรู้ประสิทธิภาพทักษะและความสัมพันธ์ของคุณความสำเร็จนั้นเป็นผลมาจากนิสัยประจำวันของคุณไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเพียงครั้งเดียวในชีวิตการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่ทันสังเกตเห็นสามารถสร้างความสำเร็จให้คุณได้ สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ล้มเหลวและกลับไปสู่กิจวัตรเดิมๆก็คือการใช้ความพยายามอย่างมากแต่แทบไม่เห็นผลลัพธ์เลยผลลัพธ์ที่ทรงพลังที่สุดนั้นต้องอาศัยกระบวนการและใช้ความอดทนคุณต้องเลิกโฟกัสที่เป้าหมายแต่คุณต้องไปโฟกัสที่ระบบแทนเป้าหมายคือผลลัพธ์ที่คุณต้องการทำให้สำเร็จแต่ระบบคือกระบวนการที่จะนำคุณไปสู่ผลลัพธ์ คนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จนั้นต่างก็มีเป้าหมายเดียวกันแต่ภายใต้เป้าหมายเดียวกันมันก็มีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จเพราะเป้าหมายเป็นเพียงการกำหนดทิศทางแต่ระบบต่างหากคือสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนนิสัย และเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ทำนิสัยแย่ๆเดิมๆซ้ำๆเป็นเวลานานนั้นไม่ใช่ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นเพราะมีระบบที่ไม่ถูกต้องสำหรับการเปลี่ยนแปลงต่างหากกิจวัตรและพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทำกันทุกวันมันสามารถสร้างผลลัพธ์เชิงบวกเพิ่มมากขึ้นมันก็เหมือนกับอะตอมที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของโมเลกุลนิสัยเองก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง และถ้าคุณต้องการเปลี่ยนนิสัย คุณต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมีทั้งหมด3ชั้นดังนี้ ชั้นที่1คือการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ซึ่งก็คือสิ่งที่คุณได้รับ ชั้นที่2คือกำลังเปลี่ยนแปลงกระบวนการซึ่งก็คือสิ่งที่คุณทำ และชั้นที่3คือกำลังเปลี่ยนตัวตนของคุณซึ่งก็คือคนที่คุณอยากจะเป็นหากตอนนี้ คุณเป็นคนติดบุหรี่แต่คุณต้องการที่จะเลิกสูบบุหรี่เมื่อมีคนยื่นบุหรี่ให้คุณ คุณจะต้องตอบว่าไม่ละขอบคุณ ผมไม่ใช่คนสูบบุหรี่เพราะการตอบว่าคุณไม่ใช่คนสูบบุหรี่มันคือการระบุตัวตนที่คุณอยากจะเป็นซึ่งก็คือคนที่ไม่สูบบุหรี่มันจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการหลุดออกจากตัวตนเดิมๆบ่งบอกว่าปัจจุบันคุณไม่ใช่คนสูบบุหรี่อีกต่อไป คนเราทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองได้เสมอ คุณสามารถเลือกตัวตนในแบบที่คุณอยากจะเป็นเพื่อกลายเป็นคนในแบบที่คุณปรารถนาได้ พวกเรามาดูกฎ4ข้อซึ่งเป็นกฎง่ายๆที่จะช่วยเสริมสร้างนิสัยที่ดีให้เกิดขึ้นและกำจัดนิสัยที่ไม่ดีให้ออกไปกฎข้อที่1ทำให้เห็นชัดเจน นิสัยส่วนใหญ่ของคุณจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ยิ่งนิสัยเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติมากเท่าไหร่คุณยิ่งมีแนวโน้มที่จะมีสติกับมันน้อยลงเท่านั้น ความล้มเหลวหลายอย่างมักเกิดจากความไร้สติไม่รู้ตัวเอง ถ้าคุณอยากมีสติในการแสดงพฤติกรรมต่างๆมากยิ่งขึ้น คุณต้องเริ่มต้นจากการประเมินนิสัยของตัวเอง ด้วยการจดพฤติกรรมประจำวันทั้งหมดของคุณไว้ในตารางสรุปพฤติกรรมตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนจากนั้นให้จัดประเภทนิสัยแต่ละอย่างว่าเป็นนิสัยที่ดีนิสัยที่ไม่ดีหรือนิสัยที่เป็นกลางในขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพียงแต่สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของตัวเอง จากนั้นก็เริ่มต้นสร้างนิสัยดีๆให้เกิดขึ้น โดยการทำให้มันชัดเจน ด้วยการระบุเวลา สถานที่ และระบุเจตนาของคุณอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการสร้างนิสัยการอ่านหนังสือ
คุณต้องกำหนดแผนการที่ชัดเจนให้ตัวเองดังต่อไปนี้ ฉันจะอ่านหนังสือวันละ15นาทีเวลา6โมงเช้าในห้องนอน วิธีสร้างนิสัยที่ผู้เขียนแนะนำเพิ่มเติมในข้อนี้คือการสร้างนิสัยด้วยการซ้อนนิสัย การซ้อนนิสัยคือการผูกนิสัยที่ต้องการเข้ากับนิสัยที่มีอยู่ที่เป็นกิจวัตรที่ต้องทำทุกวัน หลังจากทำนิสัยปัจจุบันให้สร้างนิสัยใหม่ที่ดีเพิ่มด้วย ตัวอย่างเช่น หลังแปรงฟันฉันจะยืดเส้นยืดสาย5นาที หรือหลังจากแปรงฟันฉันจะทำสมาธิเป็นเวลา10นาที การทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ ทำซ้ำๆทำบ่อยๆ จะทำให้การสร้างนิสัยใหม่ที่ดีๆอยู่ได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ คุณยังกำหนดพฤติกรรมได้ดีขึ้นด้วยการออกแบบสภาพแวดล้อม คนส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมมากกว่าความมุ่งมั่นหรือแรงจูงใจ มันเป็นเรื่องยากที่จะติดนิสัยเชิงบวกในสภาพแวดล้อมเชิงลบ เพราะสิ่งแวดล้อมคือมือที่มองไม่เห็น มันจะกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์ หากคุณอยากสร้างนิสัยใหม่ คุณต้องกำหนดและออกแบบพื้นที่รอบๆตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นที่ทำงาน คุณต้องทำให้เป็นแบบนี้ 1. ทำให้มองเห็น สร้างนิสัยที่ดีด้วยการทำให้มองเห็นได้ง่ายขึ้น เช่น หากคุณต้องการดื่มน้ำมากขึ้น คุณต้องวางขวดน้ำรอบๆบ้าน ในห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน วางไว้ทุกที่ที่คุณมองเห็น เมื่อคุณกระหายคุณจะได้ยกดื่มได้ทันที 2. หลีกเลี่ยงนิสัยที่ไม่ดีด้วยการทำให้มองไม่เห็น หากคุณพยายามกำจัดนิสัยที่ไม่ดี วิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งคือการทำให้มองไม่เห็น จงกำจัดมันออกจากสภาพแวดล้อมของคุณ หากคุณกำลังพยายามลดน้ำหนัก คุณต้องวางอาหารขยะให้พ้นสายตา หรือไม่ซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านเลย หากคุณต้องการลดปริมาณการดื่มเบียร์หรือน้ำอัดลม คุณก็ต้องไม่มีสต๊อกไว้ในตู้เย็น หรือไม่ซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านเลย เพราะถ้าคุณไม่เห็น หรือถ้ามันไม่มีคุณก็จะไม่กิน กฎข้อที่ 2 ทำให้หน้าดึงดูด เมื่อเราคาดว่าจะได้รับรางวัล เราก็จะลงมือทำ ยิ่งการกระทำนั้นให้รางวัลได้มากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะทำซ้ำๆจนติดเป็นนิสัยก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้น ขั้นตอนในการสร้างนิสัยที่ดีคือการทำให้มันน่าสนใจมากขึ้น ระดับแรงจูงใจของคนเราได้รับผลกระทบมาจากโดปามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนและสารสื่อประสาท โดปามีนมีความสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแรงจูงใจ ความจำ การเรียนรู้ การลงโทษ ตลอดจนการเคลื่อนไหวโดยสมัครใจ การใช้โซเชียลมีเดีย การกินอาหารขยะและการใช้ยา ล้วนเกี่ยวข้องกับโดปามีนในระดับสูง ซึ่งก่อให้เกิดเป็นนิสัย ฮอร์โมนโดปามีนไม่ได้หลั่งออกมาเวลาที่มีความสุขเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเมื่อมีความรู้สึกคาดหวังด้วย บางครั้ง การคาดหวังถึงการไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อน ก็ดีกว่าการได้ไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนจริงๆ การทำให้นิสัยน่าดึงดูดใจนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะความคาดหวังจากประสบการณ์ที่คุ้มค่า มันจะผลักดันให้ลงมือทำ คุณสามารถใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าการรวมกลุ่มสิ่งล่อใจสร้างนิสัยได้ กระบวนการรวมกลุ่มสิ่งล่อใจมันจะทำให้นิสัยน่าดึงดูดยิ่งขึ้น คุณสามารถทำได้โดยการรวมนิสัยที่คุณอยากทำเข้ากับนิสัยที่คุณต้องทำ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณชอบดู Netflix หรือถ้าคุณชอบฟังเพลง คุณอาจรวมการดู Netflix เข้ากับการออกกำลังกาย หรือคุณอาจฟังเพลงไปพร้อมๆกับการออกกำลังกายได้ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ตั้งใจที่จะออกกำลังกาย แต่คุณจะถูกบังคับให้ทำเพราะจะได้ทำอย่างอื่นที่คุณชอบจริงๆ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามอิทธิพลของกลุ่ม คุณจะได้รับอิทธิพลจากผู้คนที่ใกล้ชิดกับคุณมากที่สุด หากคุณกำลังพยายามสร้างนิสัยใหม่ด้วยการออกกำลังกายเพราะต้องการมีรูปร่างที่ดีขึ้น คุณก็ต้องแวดล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่มีรูปร่างดี หากต้องการอ่านหนังสือมากขึ้น
ก็ให้เข้าร่วมกับชมรมอ่านหนังสือคุณสามารถเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงนิสัยให้เข้ากับประสบการณ์เชิงบวกเพื่อเน้นถึงประโยชน์ของพฤติกรรมแทนที่จะเป็นข้อเสียคุณสามารถตั้งโปรแกรมความคิดของคุณใหม่ได้อย่างรวดเร็วและทำให้มันดูน่าสนใจยิ่งขึ้นตัวอย่างเช่นการเข้าฟิตเนสจะทำให้สุขภาพแข็งแรงไม่อ่อนเพลียการทำความสะอาดบ้านจะทำให้บ้านสะอาดเรียบร้อยทำให้สบายใจการออมเงินจะทำให้มีอิสรภาพทางการเงินในอนาคตการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในกรอบความคิดสามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณที่มีต่อนิสัยหรือสถานการณ์บางอย่างได้ในทางกลับกันหากคุณต้องการเลิกนิสัยที่ไม่ดีคุณก็แค่ทำให้นิสัยนั้นไม่น่าสนใจอีกต่อไปกฎข้อที่3ทำให้เป็นเรื่องง่ายพฤติกรรมจะกลายเป็นอัตโนมัติมากขึ้นเมื่อมีการทำซ้ำๆเมื่อคุณทำกิจกรรมซ้ำๆสมองของคุณจะเปลี่ยนไปมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนานมาแล้วที่นักประสาทวิทยาเจาะลึกถึงกระบวนการสร้างนิสัยพบว่าเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างนิสัยคือการทำซ้ำๆและทำบ่อยๆการที่คนเราจะทำซ้ำๆและทำบ่อยๆได้นั้นมันจะต้องทำได้ง่ายและสะดวก เพราะถ้ายิ่งทำยากยิ่งต้องพยายามมากเท่าไหร่โอกาสที่จะเกิดขึ้นก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นตัวอย่างเช่นหากคุณต้องการออกกำลังกายแต่ถ้าคุณต้องใช้เวลาเดินทางไปยิมถึง20นาทีมันก็มีโอกาสสูงที่คุณจะไม่ไปออกกำลังกายแต่ถ้าหากว่ายิมนั้นตั้งอยู่บนเส้นทางไปทำงานโอกาสที่คุณจะออกกำลังกายมันก็จะง่ายขึ้น อีกวิธีที่คุณสามารถทำให้มันง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นคือการจัดเตรียมชุดออกกำลังกายไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเพื่อที่คุณจะได้ตื่นมาออกกำลังกายในตอนเช้าผู้เขียนได้แนะนำวิธีหยุดผลัดวันประกันพรุ่งด้วยการใช้กฎ2นาทีการใช้กฎนี้มันสามารถช่วยให้คุณสร้างนิสัยเล็กๆน้อยๆซึ่งจะนำไปสู่แรงกระตุ้นนิสัยและความสำเร็จในเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นได้ แค่เริ่มต้นให้ง่ายเข้าไว้ เพราะการทำได้น้อยกว่าที่คาดหวังย่อมดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย การวิ่งมาราธอนจะกลายเป็นการสวมรองเท้าและยืดเหยียดเป็นเวลา2นาที การอ่าน1ชั่วโมงต่อวันจะกลายเป็นการอ่าน1หน้าต่อวัน การทำน้อยกว่าที่คาดหวังแต่ทำให้ได้ทุกวันทำซ้ำๆและทำบ่อยๆ คุณต้องทำให้มันง่ายเข้าไว้เพื่อที่คุณจะได้ทำทุกวันจนติดเป็นนิสัยจากนั้นก็ค่อยๆไต่ระดับความยากขึ้นไปหลังจากที่คุณเชี่ยวชาญนิสัย2นาทีแล้วคุณก็จะสามารถก้าวไปสู่ขั้นต่อไปได้ในทางกลับกันถ้าหากคุณต้องการกำจัดนิสัยไม่ดีให้ออกไปคุณต้องทำให้มันยากขึ้น คุณต้องคิดหาวิธีสร้างกำแพงกั้นความขัดแย้งระหว่างตัวคุณกับนิสัยแย่ๆเพื่อทำให้มันมีอุปสรรคมาขัดขวางมากที่สุดและทำยากมากที่สุดเช่นถ้าหากต้องการดูทีวีน้อยลงก็ให้ถอดปลั๊กทีวีหลังจากใช้งานแต่ละครั้งและวางรีโมทไว้ในตำแหน่งที่หยิบใช้งานได้ยากถ้าคุณมีนิสัยไม่ดีในการใช้จ่ายโดยพละการ เวลาไปซื้อของให้คุณทิ้งบัตรเครดิตไว้ใต้เบาะรถ คุณต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้นิสัยแย่ๆของคุณมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยลงและไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปกฎข้อที่4ทำให้หน่าพึงพอใจ ความรู้สึกพอใจคือข้อความที่ถูกส่งไปยังสมองว่ามันรู้สึกดี มันจะทำซ้ำเพราะทำแล้วมีความสุข สมองของคุณจะเรียนรู้ว่าพฤติกรรมนั้นควรค่าแก่การจดจำและทำซ้ำสิ่งที่ได้รับรางวัลในทันทีจะถูกทำซ้ำสิ่งที่ถูกลงโทษในทันทีจะถูกหลีกเลี่ยงเราทุกคนต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตแต่เมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจคนส่วนมากมักจะเลือกทำเพื่อความสุขในตอนนี้เสมอทั้งที่คุณอยากหุ่นดีขึ้นอยากรวยขึ้นและอยากมีความสุขมากขึ้น แต่คุณกลับเลือกทำเพื่อตัวเองในปัจจุบัน คุณไม่ยอมให้ตัวเองอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ข่าวดีก็คือคุณสามารถฝึกฝนตัวเองได้ วิธีที่ดีที่สุดในการฝึกฝนตัวเองก็คือการให้รางวัลเพื่อสร้างความพึงพอใจเล็กๆน้อย
สำหรับพฤติกรรมของตัวเองที่ส่งผลดีในอนาคตระยะยาวการให้บทลงโทษเล็กๆน้อยๆในทันทีสำหรับพฤติกรรมที่ไม่ได้ส่งผลดีต่ออนาคตของคุณต้องฝึกนิสัยเหล่านี้ให้มีความต่อเนื่องและสิ่งสำคัญที่ต้องฝึกก็คือการรู้สึกรับรู้ได้ถึงความสำเร็จแม้จะในเรื่องเล็กน้อยก็ตามเพราะการรู้สึกถึงความสำเร็จเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า ความพยายามของคุณให้ผลตอบแทนแล้ว และสิ่งที่คุณทำนั้นคุ้มค่าที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไป จงจำไว้ว่าสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเลือกรางวัลระยะสั้น เพราะมันจะช่วยเสริมแรงนิสัยใหม่ของคุณให้เกิดขึ้นซ้ำๆและบ่อยๆ กฎ3ข้อแรกคือการทำให้เห็นชัดเจน ทำให้หน่าดึงดูดและทำให้เป็นเรื่องง่าย เป็นวิธีการเพิ่มโอกาสให้คุณทำจนเป็นนิสัย แต่การทำให้น่าพึงพอใจในกฎข้อสุดท้ายนี้เป็นการเพิ่มโอกาสให้คุณทำนิสัยดีๆซ้ำอีกครั้งต่อไปในอนาคตการอ่านหนังสือการฟังพอดแคสต์คือการเรียนรู้แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการนำไปใช้กับชีวิตของคุณจริงๆดังนั้นหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบแล้วคุณจะนำไปสร้างระบบนิสัยของคุณได้อย่างไรแนวทางของคุณและคนอื่นอาจแตกต่างกัน หรืออาจมีบางส่วนที่คล้ายคลึงกัน แต่ทุกอย่างสามารถปรับปรุงได้ สำหรับตัวเราเองก็มีนิสัยที่ต้องการพัฒนาคือการออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ สวดมนต์ และการอ่านที่สม่ำเสมอมากขึ้น ส่วนนิสัยแย่ๆที่เราต้องการจะกำจัดออกไปก็คือการดูซีรีส์และใช้งานโซเชียลมีเดียมากเกินไป สิ่งแรกที่เราทำเลยก็คือทำตารางสรุปนิสัย ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน มันทำให้เรามองเห็นว่ามีหลายอย่างเลยที่เราต้องเลิกทำให้ได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการซ้อนนิสัยในหนังสือเล่มนี้ มันทำให้เราสามารถสร้างนิสัยใหม่ที่ดีๆขึ้นมาได้ ท้ายที่สุดแล้ว หากคุณอยากสร้างนิสัยดีๆขึ้นมาใหม่ คุณต้องทำให้มันเป็นเรื่องง่ายเข้าไว้ ทำให้มันเห็นชัดเจน ทำให้มันน่าดึงดูดใจ และทำให้มันน่าพึงพอใจ ในทางตรงกันข้ามนิสัยที่คุณต้องการกำจัดมันออกไป คุณต้องทำให้มันเป็นเรื่องยากเข้าไว้ทำให้มันมองไม่เห็นทำให้มันไม่น่าดึงดูดและทำให้มันไม่น่าพึงพอใจนิสัยของเราที่ว่ามาข้างต้นนั้นเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วแต่มันขาดความสม่ำเสมอเราจึงนำสิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้มาปรับใช้ขั้นตอนแรกคือการทำให้มันชัดเจนขึ้น เราจะออกกำลังกายตอน3ทุ่มในห้องนั่งเล่น เราพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะออกแบบสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อนิสัยนี้ เราหยิบชุดดัมเบลออกมาวางไว้ในตำแหน่งที่มองเห็นชัดเจนที่สุด ซึ่งนั่นก็คือพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับทีวีมากที่สุด เราติดตามช่องยูทูบการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นอีก2ช่อง จากนั้นเราก็เพิ่มโดปามีนและแรงจูงใจ เรารวมการออกกำลังกายเข้ากับการฟังพอดแคสต์ หรือฟังเพลงที่เราชื่นชอบ เราจะคอยบอกตัวเองซ้ำๆในขณะที่กำลังออกกำลังกายว่าเรากำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงและมีสุขภาพที่ดีขึ้น เราซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักมาไว้ที่บ้านเป้าหมายของเราคือห้ามหนักเกิน60กิโลกรัมการชั่งน้ำหนักทุกวันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างแรงจูงใจให้เราออกกำลังกายทุกวันสำหรับการสวดมนต์และนั่งสมาธินั้น เราสร้างขึ้นมาใหม่ได้ด้วยการต่อยอด หลังจากที่เราออกกำลังกายเราก็จะอาบน้ำ หลังจากที่เราอาบน้ำเราก็จะสวดมนต์ และหลังจากที่เราสวดมนต์เราก็จะนั่งสมาธิสำหรับการสร้างนิสัยการอ่านอย่างสม่ำเสมอนั้น เราตั้งเป้าหมายว่าจะอ่านหนังสือให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ1เล่ม เราทำให้ปัจจัยกระตุ้นเห็นชัดเจนขึ้นด้วยการวางหนังสือไว้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องทำงานหรือแม้แต่ในรถ แม้บางครั้งที่เรารู้สึกไม่อยากอ่านหนังสือ เราก็ทำให้มันน่าดึงดูด และทำให้มันง่ายในการหยิบมาอ่านได้ตลอดเวลา สิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในช่วงวันหยุดคือการนั่งจิบกาแฟและอ่านหนังสือที่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน มันช่างเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบในการรวมนิสัยเข้าด้วยกัน เพราะการนั่งจิบกาแฟใต้ต้นไม้หน้าบ้านคือสิ่งที่เราโปรดปราน เราต้องการพุ่งโดปามีนนี้
เพราะต้องการให้การนั่งจิบกาแฟใต้ต้นไม้เชื่อมโยงกับการอ่านของเราส่วนกฎ2นาทีนั้นเราทำได้ง่ายมากๆเราไม่ได้เปิดอ่านหนังสือ1หน้าแต่เราเดินเข้าห้องทำงานแทนเพราะเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปในห้องทำงานเราก็เหมือนหลุดเข้าไปในห้องสมุดซึ่งมีหนังสือรอให้เราอ่านอยู่มากมายสำหรับนิสัยแย่ๆที่เราพยายามกำจัดออกไปเพื่อให้นิสัยแย่ๆนั้นมันหายไป เราเริ่มด้วยการทำให้โทรศัพท์ของเราน่าเบื่อที่สุด เราต้องลบแอปในมือถือทิ้งไปจำนวนมาก โดยเฉพาะแอปเกม แอปหนังและแอปละครซีรีส์เพื่อที่จะทำให้โทรศัพท์ไม่น่าสนใจอีกต่อไป เราเพิ่มความยากโดยการไม่ชาร์จแบต เราปล่อยให้แบตโทรศัพท์หมดเราวางโทรศัพท์ให้พ้นสายตาและไม่วางโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัวเลย พฤติกรรมใดๆจะเป็นเรื่องง่าย ถ้ามันทำได้ง่าย มองเห็นได้ชัดเจน น่าดึงดูดและน่าพึงพอใจ แต่พฤติกรรมใดๆจะเป็นเรื่องยาก ถ้ามันทำได้ยาก ถ้ามันมองไม่เห็น ไม่น่าดึงดูดใจและไม่น่าพึงพอใจ ดังนั้น ถ้าคุณอยากสร้างนิสัยใหม่ที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเอง คุณต้องทำให้นิสัยเหล่านั้นทำได้ง่าย เห็นได้ชัดเจน น่าดึงดูดใจและน่าพึงพอใจ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณอยากกำจัดนิสัยที่ไม่ดีออกไป คุณต้องทำให้นิสัยเหล่านั้นทำได้ยาก มีแต่อุปสรรคคอยขัดขวาง ไม่ให้อยู่ในสายตา ไม่น่าดึงดูด และไม่น่าพึงพอใจ บางครั้งนิสัยบางอย่างสมองเราจดจำได้ยาก คุณจึงต้องทำให้ปัจจัยกระตุ้นเห็นชัดเจนเข้าไว้ บางครั้งคุณไม่รู้สึกอยากจะเริ่มลงมือทำ คุณจึงต้องทำให้นิสัยนั้นน่าดึงดูดใจ ชวนให้อยากทำ ในหลายๆครั้ง คุณอาจพบว่าการทำนิสัยบางอย่างยากเกินไป คุณจึงต้องทำให้มันเป็นเรื่องง่ายเข้าไว้ และบางครั้งคุณก็ไม่รู้สึกอยากทำนิสัยนั้นๆอย่างต่อเนื่อง คุณก็ต้องทำให้นิสัยนั้นเป็นที่น่าพอใจซึ่งคุณทำแล้วมีความสุข นี่คือกลยุทธ์ที่ใช้สร้างระบบที่ดีขึ้น เพื่อที่จะให้มันหล่อหลอมนิสัยให้ดีขึ้นกว่าเดิม คนบางคนใช้เวลาทั้งชีวิตรอคอยเวลาที่เหมาะสมเพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง แต่ทว่าการลงมือทำทันทีแม้จะทำได้น้อยกว่าที่คาดหวังย่อมดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย ชาลีมังเกอร์กล่าวเอาไว้ว่ากฎข้อแรกในการฝึกฝนบ่มเพาะนิสัยคืออย่าหยุดหรือเลิกกลางคันโดยไม่จำเป็น ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ Atomic Habits บทเรียนจากเด็กชายผู้มีชีวิตที่แหลกสลายที่กลายเป็นศัลยแพทย์ผ่าตัดสมองระดับโลกการเดินทางอันยาวนานและน่าทึ่งของเด็กผู้ชายคนนี้จะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นว่าความปรารถนาเหนือจินตนาการนั้นมันสามารถเอื้อมคว้าทุกอย่างมาได้จงเปิดหัวใจของคุณและเปิดร้านเวทมนต์ในหัวใจของคุณเองหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า Into the Magic Shop เราทุกคนล้วนมีร้านเวทมนต์อยู่ในใจเขียนโดยศาสตราจารย์เจมส์อาร์โดตี้ประสาทศัลยแพทย์มือหนึ่งจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดหนังสือเล่มนี้แปลมาแล้วกว่า27ภาษาและพิมพ์มาแล้ว20ครั้งเป็นหนังสือขายดีในเกาหลีและนิวยอร์กไทม์เราทุกคนล้วนมีร้านเวทมนต์อยู่ในใจและร้านเวทมนต์ที่ผู้เขียนค้นพบนั้นมันทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงมันทำให้เขามองโลกต่างจากเดิมมองตัวเองต่างจากเดิมและเชื่อในโลกแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดมันทำให้เขาสร้างสิ่งใดที่ต้องการได้และทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้ผู้เขียนค้นพบกล4ข้อที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขากลแรกคือการเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายมันเป็นกลที่ผู้เขียนใช้ทุกวันเวลาเข้าห้องผ่าตัดมันช่วยให้เขาจิตใจสงบมีสมาธิและควบคุมตัวเองได้การผ่อนคลายร่างกายตั้งแต่นิ้วเท้าจนถึงหนังศีรษะมันจะทำให้จดจ่ออยู่กับทุกส่วนของร่างกายการจดจ่ออยู่กับร่างกายจะทำให้จิตใจสงบลงการผ่อนคลายร่างกายและการจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก
มันช่วยให้ผู้เขียนสามารถควบคุมร่างกายและจิตใจของตัวเองได้ โดยเฉพาะเวลาที่จะต้องเจอปัญหาที่บ้าน ที่มีพ่อติดเหล้ามีแม่ป่วยจนต้องกินยาเป็นกรรมเพื่อช่วยให้สงบใจ มีพี่ชายที่อ่อนแอเอาแต่ร้องไห้ เพราะชีวิตของเขาเป็นแบบนี้ การฝึกผ่อนคลายร่างกายและจดจ่ออยู่กับลมหายใจ จึงเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมมาก กลที่สองฝึกท่องมนต์ มนต์เป็นเหมือนเพลงหรือเสียงที่จะช่วยให้เราตั้งจิตได้ มันเป็นกลที่ใช้หลอกจิตของเรา และเราก็สามารถสร้างมนต์ของตัวเองได้ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการสวดมนต์ การท่องพุทโธ ท่องคำหรือพยางค์ใดๆเพื่อทำให้จิตใจเราสงบ ขอเพียงเราท่องด้วยความตั้งใจ ท่องซ้ำๆท่องไปพร้อมๆกับการหายใจ มันจะทำให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ การอยู่กับปัจจุบันขณะจะช่วยให้เราไม่ทุกข์ทนอยู่กับอดีต ไม่กังวลและไม่กลัวกับเหตุการณ์ในอนาคต เราทุกคนล้วนมีเสียงในหัวที่คอยพูดกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราตื่นจนกระทั่งเข้านอน มันจะคอยตัดสินชีวิตของเราตลอดเวลาว่าดีหรือไม่ดี และมันก็มักจะผิดมากกว่าถูก อย่างเสียงในหัวของผู้เขียนเอง มันจะชอบบอกว่าเขาไม่ดีพอสำหรับอะไรทั้งนั้น ดังนั้นเราต้องแสดงให้จิตเห็นว่าเราควบคุมจิตและปิดเสียงในหัวได้ โดยการเริ่มตั้งจิตกับลมหายใจ จากนั้นก็สวดมนต์หรือท่องมนต์ที่เราสร้างขึ้นเองก็ได้ ท่องมนต์นั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อช่วยไม่ให้ความคิดวอกแวก การฝึกฝนนี้ต้องใช้เวลาและความพยายาม เราต้องไม่หยุดทำและไม่ย่อท้อ เมื่อทำได้จิตของเราจะสงบ เมื่อจิตสงบเสียงในหัวก็จะหายไป กลที่3เปิดหัวใจ เรื่องเลวร้ายในชีวิตที่ทำให้เจ็บปวดเหมือนเป็นแผล เราต้องดูแลมันถึงจะหายได้ หากไม่ทำให้แผลหายมันจะทำให้เราเจ็บปวดไปอีกยาวนาน เราทุกคนล้วนมีเรื่องเจ็บปวดทางใจทั้งนั้น เราเติบโตจากสถานการณ์ต่างๆอย่างยากลำบาก คนที่เจอสิ่งยากๆในชีวิต คือคนที่ได้รับของขวัญ คือคนที่ได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ของชีวิต ถ้าเราสามารถรักษาแผลเองได้ เราจะไม่ทำร้ายตัวเองและคนอื่น การเปิดหัวใจทำได้โดยการพูดสิ่งดีๆกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนดี ฉันมีค่า ฉันเป็นที่รัก ฉันมีคนที่ห่วงใย ฉันห่วงใยคนอื่น ฉันเลือกแต่สิ่งที่ดีสำหรับตัวเอง ฉันเลือกแต่สิ่งที่ดีสำหรับคนอื่น ฉันรักตัวเอง ฉันรักคนอื่น ฉันเปิดหัวใจของฉัน หัวใจของฉันเปิดแล้ว พูดแบบนี้ทุกเช้า พูดทุกคืน และพูดทุกครั้งที่นึกได้ แม้การพูดประโยคทั้งหมดนี้ ดูเหมือนเป็นการใช้กลลวง แต่มันก็ใช้ได้ผล มันคือการส่งความคิดแห่งความรักไปสู่ตัวเอง ส่งไปสู่ครอบครัวและเพื่อน การส่งความรักให้กับทุกคน จะช่วยรักษาและเยียวยาแผลของเราให้หายได้ การตั้งใจแผ่ความรักให้คนอื่นโดยไม่มีเงื่อนไข คือการทำให้หัวใจเราเปิดออก เมื่อหัวใจเราเปิดมันจะเชื่อมโยงกับหัวใจคนอื่น และมันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ กลที่ 4 กำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจน สิ่งสำคัญที่สุดในกลข้อนี้คือต้องเชื่อในตัวเอง กลข้อนี้ต้องใช้การฝึก ใช้เวลา และต้องฝึกให้มากขึ้น มันคือการกำหนดจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแล้วฝังลงไปในจิตใต้สำนึก โดยเริ่มต้นจากการวาดภาพตัวเองลงไปในหัว จินตนาการว่าโลกของเราจะเป็นอย่างไร เมื่อเราได้ครอบครองสิ่งที่ต้องการแล้ว คุณต้องรู้ว่าตัวเองอยากได้อะไร อยากมีอะไรและอยากเป็นอะไร จากนั้นก็เขียนออกมา10รายการ10รายการที่ผู้เขียนออกมามีดังนี้ 1. ไม่โดนไล่ออกจากบ้าน เพราะตอนนี้พวกเขาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน 2. ไปเที่ยวกับผู้หญิงที่เขาแอบรัก
3. เข้าเรียนมหาวิทยาลัย 4. เป็นหมอ 5. มีเงิน$1,000,000 6. มีนาฬิกาโรเล็กซ์ 7. มีรถปอร์เช่ 8. มีคฤหาสน์ 9. มีเกาะส่วนตัว 10. ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณต้องรู้ว่าทุกอย่างที่คุณปรารถนาจากหัวใจ ทุกอย่างที่คุณคิดและจินตนาการด้วยจิตของตัวเอง คุณต้องเชื่ออย่างแท้จริง เพราะเมื่อคุณเชื่อคุณก็จะพยายามและลงมือทำ ขอแค่ทำไปเรื่อยๆ ทำทุกวัน ทำทุกสัปดาห์ ทำทุกเดือนและทำทุกปี สิ่งที่คุณจินตนาการนั้น จะต้องใช้ทั้งสมองและหัวใจ มันถึงจะเกิดขึ้นจริงๆ คุณต้องทำทุกอย่างตั้งแต่ผ่อนคลายร่างกาย ทำจิตให้สงบ เปิดหัวใจและตั้งจุดมุ่งหมาย แม้ว่าผู้เขียนจะยังไม่รู้ความหมายทั้งหมด แต่เขาก็ไม่ลืมแม้แต่ข้อเดียว เขายังลอกรายการพร10ข้อที่ขอไว้ลงไปในสมุดบันทึกด้วย เขาอ่านพรข้อแรกไม่โดนไล่ออกจากบ้าน แล้วตัดสินใจจินตนาการภาพ เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงคิดถึงภาพครอบครัวอยู่ในบ้านอย่างมีความสุข มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านและไม่โดนไล่ออกจากบ้าน การขับไล่ใกล้เข้ามาแล้ว และเขาต่อสู้มันด้วยสิ่งเดียวที่มีคือกล4ข้อนี้ เสียงเคาะประตูที่บ้านดังขึ้น มีคนเอาเงินค่าจ้างที่ค้างพ่อไว้นานแล้วมาให้ เงินในซองนั้นมากพอที่จะจ่ายค่าเช่าบ้านและบิลค้างจ่ายอื่นๆ รวมถึงเพียงพอที่จะซื้ออาหารได้ด้วย เขาไม่อยากจะเชื่อว่ากลจะสำเร็จได้ แท้จริงแล้ว เราทุกคนมีพลังในตัว เพียงแต่เราต้องเรียนรู้และใช้มัน การไม่ถูกไล่ออกจากบ้านคือสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่ากลนี้มีพลัง ผู้เขียนขีดค่าพรข้อแรกในรายการ และเขาก็รู้ด้วยว่าจะได้ขีดค่าพรข้อที่เหลือด้วย พลังในตัวเองคือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เราทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนพลังในตัวเองได้ เพราะเราสามารถเปลี่ยนสมอง การรับรู้ การตอบสนอง หรือแม้แต่ชะตาชีวิตของตัวเองได้ เราสามารถใช้พลังความคิดและหัวใจของเรา สร้างสิ่งใดก็ตามที่เราต้องการ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยาก มันต้องอาศัยความพยายามและความตั้งใจอย่างสม่ำเสมอ เราต้องเรียนรู้ว่าเราจะเลือกตอบสนองเหตุการณ์รอบตัวอย่างไร เราต้องเรียนรู้ว่าจะใช้หัวใจสัมผัสคนรอบข้างได้อย่างไร เราต้องเรียนรู้ว่าจะเปลี่ยนสมองและหัวใจได้อย่างไร เพื่อที่จะเปลี่ยนพลังนี้ให้เป็นพลังวิเศษที่มีในตัวเราเอง เมื่อสมองของเราเปลี่ยน เราก็จะเปลี่ยนแปลงด้วย นี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่ความจริงที่ยิ่งกว่าคือ เมื่อหัวใจของเราเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่การมองโลกของเราอย่างเดียวที่เปลี่ยน แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือการที่โลกมองเรา และการที่โลกตอบสนองต่อเราด้วย ผู้เขียนฝึกฝนกล4ข้อนี้ทุกเช้า ทุกเย็น ทุกวัน ทุกสัปดาห์ ทุกเดือนและทุกปี เขาวาดภาพตัวเองและฝึกทักษะต่างๆซ้ำแล้วซ้ำอีกในหัว เขาใช้การวาดภาพนี้เพื่อสร้างวงจรทางประสาทในสมอง เพราะสมองไม่สามารถแยกจินตนาการและสิ่งที่เกิดขึ้นจริงได้ เขาจึงฝึกจิตของเขาเองให้เป็นหมอด้วยการวาดภาพว่าตัวเองเป็นหมอ ความลึกลับซับซ้อนอีกอย่างของสมองคือ มันจะเลือกสิ่งที่คุ้นเคยมากกว่าไม่คุ้นเคย ผู้เขียนจึงใช้การจินตนาการความสำเร็จในอนาคต มาสร้างความคุ้นเคยให้สมอง เมื่อสมองจดจ่อกับสิ่งใดมันจะมองเห็นสิ่งนั้น ความตั้งใจเป็นสิ่งที่ทรงพลัง มันสามารถเปลี่ยนแปลงสมองได้ มันจะช่วยเพิ่มสมองส่วนเนื้อเทา โดยเจาะจงส่วนที่ช่วยให้เราได้เรียนรู้ ได้แสดงออก และทำฝันของเราให้เป็นจริง ผู้เขียนเพ่งความตั้งใจทั้งหมดไปที่ชีวิตในอนาคตที่ฝันไว้ เขาไม่รู้รายละเอียดหรือกระบวนการที่จะทำให้มันเป็นจริงได้เลย แต่การตั้งความมุ่งหมายที่ชัดเจนเป็นเหมือนเวทมนต์อย่างหนึ่ง กล4ข้อนี้
กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้เขียนไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นเขาจะผ่อนคลายร่างกายจากนั้นก็สงบจิตใจและคิดถึงภาพชีวิตในอนาคตที่ต้องการแต่ทว่ากลทั้ง4ข้อนี้ผู้เขียนทำได้ดีเพียง3ข้อเท่านั้นการเปิดหัวใจถือเป็นเรื่องยากสำหรับเขาการให้ความรักความเมตตากับตัวเองและคนอื่นแบบไม่มีเงื่อนไขมันยากเกินไปและมันยังคงทำให้เขารู้สึกอึดอัดแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเชื่อมั่นและศรัทธาในกลทั้ง4ข้อเขาเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าอนาคตของเขากำลังใกล้เข้ามาแล้วจากการวิจัยได้พิสูจน์แล้วว่าการทำสมาธิสามารถเพิ่มการตั้งใจเพิ่มการจำและการเรียนรู้ที่ซับซ้อนได้มันจึงทำให้เขาสามารถเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยได้เป็นเวลาเกือบ7 ปีที่ผู้เขียนวางแผนภาพการเป็นหมอไว้ในสมองแม้เพื่อนร่วมชั้นของเขาหลายคนคอยเตือนว่าเขาคงไม่ได้เข้าเรียนแพทย์ด้วยผลการเรียนแค่นี้แต่สิ่งที่ได้เรียนรู้จากกลทั้ง4ข้อคือความเชื่อมั่นในตัวเองการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องทำให้เขาค้นพบว่าเขาต้องต่อสู้ด้วยตัวเองเขาต้องก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปให้ได้และไม่มีใครหยุดความใฝ่ฝันของเขาได้ปลายปีที่3คุณสมบัติของเขาไม่พอจึงไม่มีสิทธิ์เรียนแพทย์เขามีความฝันอยากเป็นหมอมาตลอดชีวิตความฝันนี้เป็นสิ่งขับเคลื่อนเขาเป็นสิ่งที่ค้ำจุนเขาและเป็นสิ่งเดียวที่มั่นคงในชีวิตของเขาเขาต้องการโอกาสเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อความฝันโอกาสที่จะได้ร้องขอให้คณะกรรมการเชื่อในตัวเขาและให้โอกาสเขาได้เป็นในสิ่งที่ฝันไว้เขาพยายามทำทุกอย่างจนในที่สุดเขาก็ได้เรียนแพทย์การฝึกกลทั้ง4ข้อทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้เขายังฝึกอย่างต่อเนื่องทุกวันการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องทำให้สมองของเขาพัฒนาเขาสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้ง่ายกว่าเพื่อนร่วมชั้นเขามีสมาธิให้กับการเรียนได้นานขึ้นและไม่เคยวอกแวกในการอ่านตำราจึงทำให้เขาได้รับโอกาสที่ต้องการเสมอไม่ว่าจะเป็นเพราะโชคดีหรือเป็นเพราะอะไรเขารู้เพียงแต่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้เสมอและตอนนี้เขาก็มีทุกอย่างที่ฝันอยากจะมีแล้วเขาได้ขีดค่าพรทุกข้อที่เคยเขียนไว้เรียบร้อยแล้วเวลาผ่านไปเขาเริ่มหยุดทำสมาธิและสร้างภาพในความคิดการทำงานต่อเนื่องนานๆทำให้เขาไม่มีเวลาฝึกทุกเช้าและเย็นช่วงแรกเขาหยุดทำไม่กี่วันต่อมาเหลือสัปดาห์ละครั้งและในที่สุดก็รู้สึกว่าไม่มีเวลาอีกต่อไปเขาเรียนจบมหาวิทยาลัยเขาได้เป็นหมอเขามีเงิน$75 ล้านเขามีคฤหาสน์มีเกาะส่วนตัวและร่ำรวยเกินกว่าที่จินตนาการไว้เขามีความสำเร็จไม่แพ้ใครในด้านธุรกิจและด้านการแพทย์เขามัวเมากับการได้รับความสำเร็จและทรัพย์สมบัติเพียงไม่นานตลาดหุ้นก็ล่มสลายมูลค่าทรัพย์สินของเขาตกฮวบเงิน$75 ล้านหายวับไปแล้วและเขาก็กลายเป็นคนล้มละลายเขาเศร้ากับการสูญเสียทรัพย์สินครั้งใหญ่ไม่มีใครสักคนที่จะโทรหาและบอกความรู้สึกได้ในขณะที่กำลังเก็บของในบ้านเขาก็พบกล่องใบเก่าที่เก็บของพิเศษเอาไว้มันคือสมุดบันทึกเล่มเก่าตอนที่เขาอายุ12หน้าที่เขียนกล4ข้อและพร10ข้อที่เขียนเอาไว้ทุกอย่างในรายการนั้นเป็นจริงแล้วและตอนนี้มันก็จากไปหมดแล้วเขาอ่านบันทึกที่เขียนเอาไว้การเรียนรู้จากกลทั้ง4ข้อคือการผ่อนคลายร่างกายการกล่อมจิตให้นิ่งเพื่อสงบจิตใจการเปิดหัวใจและการกำหนดจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนเขาเริ่มอ่านบันทึกเข็มทิศของหัวใจคำนี้ขีดเส้นใต้ไว้และมีดาวขีดกำกับไว้ทั้ง2ด้านของคำหัวใจของเราคือเข็มทิศและมันคือของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเราหากวันไหนที่หลงทางก็ให้เปิดมันออกเพราะมันจะนำพาเราไปในทางที่ถูกต้องเสมอ
เขาหลับตาลงและจินตนาการว่าหัวใจของเขาเปิดออก เขาส่งความรักให้ตัวเอง เขาให้อภัยตัวเองสำหรับสิ่งที่เคยทำผิดพลาดทั้งหมด เขาส่งความรักให้พ่อกับแม่ ส่งความรักให้กับเด็กทุกคนที่ยังยากจน ส่งความรักให้ทุกคนที่เคยสงสัยในคุณค่าของตัวเอง เขาหลับตาและเปิดหัวใจ ถึงเวลาเริ่มต้นใหม่และกลายเป็นคนที่ทรงคุณค่าอย่างแท้จริง วิธีเดียวที่ทำให้ความร่ำรวยนำมาซึ่งความสุขได้ก็คือการให้ หากเราอยากมีความสุข เราต้องทำให้คนอื่นมีความสุข หากเราต้องการความรัก เราต้องให้ความรัก หากเราต้องการความเบิกบาน เราต้องทำให้คนอื่นเบิกบาน หากเราต้องการการให้อภัย เราก็ต้องให้อภัยตัวเองและคนอื่น หากเราต้องการความสงบ เราก็ต้องสร้างความสงบให้โลกรอบตัวเรา เข็มทิศของหัวใจนั้น ที่จริงก็คือการเชื่อมโยงระหว่างสมองและหัวใจ แก่นแท้ของเรื่องนี้คือการเปิดหัวใจ และสิ่งสำคัญ10ประการที่ใช้เปิดหัวใจของเราคือ 1. ความเมตตา เราต้องให้ความเมตตากับตัวเองก่อน ถึงจะส่งต่อความเมตตาไปสู่คนอื่นได้ เราต้องเลิกโทษหรือตำหนิตัวเอง เราต้องยอมให้ตัวเองมีความสุข เราต้องรับรู้ถึงความทุกข์ของคนอื่น และปรารถนาให้ความทุกข์นั้นบรรเทาลง ด้วยการให้ความเมตตาและความเอื้ออาทร 2. ความภาคภูมิใจ สิ่งนี้มีอยู่ในตัวทุกคน เพราะคนเราทุกคนต้องการการยอมรับจากคนอื่น เราต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนถึงจะมองเห็นคุณค่าของคนอื่น 3. ความสงบใจ คือการทำให้อารมณ์คงที่ ทำให้อารมณ์สงบราบเรียบ ความสงบใจจะช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้ทุกสถานการณ์ 4. การให้อภัย เราทุกคนมีชีวิตที่เปราะบางและพร้อมจะผิดพลาด หลายครั้งในชีวิตที่ไม่สามารถไปถึงสิ่งที่คาดหวังไว้ และหลายครั้งที่อาจทำให้ตัวเองและคนอื่นต้องเจ็บปวด การให้อภัยจึงเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่เราสามารถมอบให้ตัวเองและคนอื่นได้ 5. ความซาบซึ้งใจ คือการรู้สึกขอบคุณชีวิตที่เป็นอยู่ แม้จะมีความเจ็บปวดหรือความทุกข์ การรู้สึกซาบซึ้งใจแค่ช่วงเวลาสั้นๆมีผลอย่างมากกับจิตใจ มันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาได้ในช่วงเวลาที่มีความทุกข์ใจ 6. ความถ่อมตน การตระหนักได้ว่าทุกคนล้วนมีทั้งส่วนดีและไม่ดี มันจะทำให้เราเปิดหัวใจและห่วงใยกันอย่างไม่มีเงื่อนไข มันจะทำให้เรามองคนอื่นว่าเท่าเทียมกัน เมื่อความรู้สึกเท่าเทียมเกิดขึ้น มันจะทำให้เราเชื่อมโยงกับคนอื่น ทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป 7. ความซื่อตรง 8. ความยุติธรรม 9. ความเอื้ออารี 10. ความรัก สิ่งที่เยียวยารักษาคนเราคือความรัก การให้ความรักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จะเปลี่ยนแปลงทุกคนและทุกอย่าง สิ่งเหล่านี้เชื่อมต่อกับหัวใจของผู้เขียน มันทำให้หัวใจของเขาเปิดออก เมื่อเปิดหัวใจได้อย่างแท้จริงแล้ว เราจะไม่วิ่งหนีความเจ็บปวดอีกต่อไป การอยู่กับความเจ็บปวดทำให้เราเชื่อมโยงตัวเองกับคนอื่นได้อย่างแท้จริง เราจะฟังเสียงหัวใจของคนอื่นด้วยหัวใจของเราเอง เราทุกคนมีเรื่องราวของตัวเอง และเรื่องราวทุกเรื่องก็มีส่วนที่เจ็บปวดและเศร้า ไม่มีใครที่เกิดมาสมบูรณ์แบบ แต่พลังวิเศษมีอยู่ในตัวพวกเราทุกคน มันรอแค่เพียงการปลดปล่อยออกมา มันเป็นของขวัญของพวกเราทุกคนที่สามารถแบ่งปันให้กันได้ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะสร้างเวทมนต์ของตัวเอง ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ Into the Magic Shop การเริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่ดีจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของทุกสิ่งที่ตามมา มันจะเป็นรากฐานที่สร้างวันทั้งวันของคุณ
การปลูกฝังสิ่งดีๆในทุกเช้าจะทำให้คุณสามารถกำหนดเส้นทางสู่ความสำเร็จและความสุขได้ มันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆแต่ถ้าว่ามีพลังในการปรับร่างกายและจิตใจของคุณให้สอดคล้องกับเป้าหมายและแรงบันดาลใจของคุณมันเป็นสิ่งที่คนประสบความสำเร็จทั่วโลกทำมาแล้วและเป็นสิ่งที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จงคว้าโอกาสวันใหม่ในแต่ละวันของคุณมาใช้ประโยชน์ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะใช้ทุกช่วงเวลาให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดเพื่อขับเคลื่อนตัวเองให้เข้าใกล้ความฝันมากขึ้นจงยอมรับพลังของการทำเช่นนี้ทุกเช้าทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณจงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการแสวงหาความเป็นเลิศและเฝ้าดูชีวิตของคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงต่อหน้าต่อตาคุณเราทุกคนกลัวการเปลี่ยนแปลงแม้จะรู้ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงก็จะเป็นทุกข์ในไม่ช้าหลายคนพยายามแสวงหาความสมหวังและความสุขอยู่ตลอดเวลาแต่ชีวิตเป็นกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องมันเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องมันล้มเหลวและเรียนรู้ที่จะฟื้นชีวิตมันอยู่ภายใต้บรรทัดฐานหรือกฎเกณฑ์บางอย่างที่เราต้องปฏิบัติตามหากเราต้องการก้าวหน้าไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องของกรรมแต่เมื่อคุณทำดีกับคนอื่นอย่างแท้จริงคุณจะได้รับผลตอบแทนเช่นเดียวกันการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเริ่มต้นจากตัวคุณเองมันเริ่มจากภายในตัวคุณทุกสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณจะสะท้อนให้เห็นภายนอกของคุณเวลาที่คุณยืนอยู่หน้ากระจกลองสังเกตตัวเองโดยไม่ตัดสินอะไรไม่ตัดสินรูปร่างหน้าตาของตัวเองไม่ตัดสินรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองแต่ให้คุณสังเกตตัวเองอย่างเต็มที่และตระหนักว่าคุณเป็นอย่างไรมันไม่สำคัญเลยถ้าคุณไม่สมบูรณ์แบบไม่ว่าหุ่นของคุณจะดีหรือไม่ดีไม่ว่าหน้าตาของคุณจะสวยหล่อหรือขี้เหร่คุณก็ไม่ต้องสนใจและคุณก็ไม่ต้องตัดสินสิ่งที่คุณต้องทำคือยิ้มให้กับภาพของตัวเองในกระจกที่สะท้อนออกมาการยิ้มให้ตัวเองในกระจกมันจะกระตุ้นกระบวนการเห็นอกเห็นใจบางอย่างในสมองของคุณซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกดีแม้คุณจะยิ้มอย่างฝืนใจมันก็สามารถปรับอารมณ์ของคุณได้มันคือการใช้ร่างกายของคุณเพื่อเปลี่ยนอารมณ์ของคุณจงเริ่มต้นเช้าวันใหม่ของคุณด้วยการยิ้มให้กับตัวเองและจงเริ่มต้นเช้าวันใหม่ของคุณด้วยการรักตัวเองการรักตัวเองคือการเห็นคุณค่าในตัวเองเมื่อคุณรักตัวเองคุณจะดูแลตัวเองทั้งทางร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณความรักตัวเองของคุณจะสะท้อนให้เห็นความพยายามที่คุณอุทิศให้กับตัวเองมันจะสะท้อนออกมาผ่านความคิดและการกระทำของคุณหากคุณพบว่าคุณไม่สบายใจกับตัวเองสิ่งแรกที่คุณควรแก้ไขคือแนวคิดของคุณซึ่งก็คือสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวเองแม้ตอนนี้คุณจะไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองแต่คุณก็กำลังเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นจงจำไว้ว่าในตัวคุณมีเครื่องมือทั้งหมดในการบรรลุทุกสิ่งที่คุณต้องการเพียงแต่คุณต้องลงมือทำหากคุณสงสัยว่าจะเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไรไม่มีอะไรให้คุณต้องกังวลเลยเพราะเพียงแค่คุณเริ่มต้นไม่ว่าจะเริ่มจากเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามมันก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณก้าวแรกไม่จำเป็นต้องใหญ่โตแต่ก้าวแรกคือก้าวที่สำคัญเพราะมันจะนำคุณไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นและมันจะนำคุณไปสู่อนาคตที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงจงตั้งเป้าหมายเล็กๆที่คุณรู้ว่าคุณสามารถบรรลุได้และเมื่อคุณประสบความสำเร็จก็ค่อยประยุกต์ใช้ให้ก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆดังนั้นอยากจะเป็นคนแบบไหนสิ่งสำคัญคือต้องยอมรับว่าชีวิตเป็นอย่างที่มันเป็นและมีหลายสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน
คุณสามารถเลือกที่จะรับรู้ชีวิตโดยไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณได้ หลายๆคนมักปล่อยให้สถานการณ์ที่ไม่เป็นไปดังหวังทำลายวันทั้งวันของพวกเขา ทั้งที่รู้ว่ามีหลายสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของตัวเอง ดังนั้นอย่าปล่อยให้สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้มาควบคุมคุณ อย่าปล่อยให้เหตุการณ์ที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ส่งผลกระทบต่อความสุขของคุณ คุณควรมองหาทางเลือกและแสวงหาแนวทางแก้ไขที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าในวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณต้องยอมรับว่ามีสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ และคุณต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ อย่าปล่อยให้ความเป็นอยู่ที่ดีของคุณขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ หากคุณต้องการควบคุมชีวิตและอารมณ์ของคุณ คุณต้องมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้อย่างแท้จริง ซึ่งนั่นก็คือการเปลี่ยนกรอบความคิดและเปลี่ยนมุมมองของคุณ การเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดอันทรงพลัง คือการยอมรับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันไม่เกี่ยวกับการจัดการ แต่มันเป็นการยอมรับความเป็นจริงในปัจจุบัน และยอมรับการเดินทางไปสู่เป้าหมายของคุณ ในขณะที่คุณมุ่งมั่นเพื่อความฝันของคุณ อย่าละทิ้งปัจจุบันของคุณ จงทนุถนอมมัน เพราะมันเป็นเพียงชั่วขณะ และทุกชั่วขณะนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่จะไม่มีวันซ้ำรอย จงจำเอาไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุด ทุกอย่างก็ล้วนต้องผ่านพ้นไป เมื่อต้องเผชิญกับความท้าทาย จงเตือนตัวเองว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้มันก็จะผ่านไปได้เช่นกัน มันเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวและยังมีความหวังริบหรี่บนขอบฟ้าเสมอ แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด จงรักษาความศรัทธาในทุกความพ่ายแพ้เอาไว้ เพื่อจะได้แข็งแกร่งมากขึ้น จงโอบรับอารมณ์ของคุณ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ตามธรรมชาติ จงระวังคำพูดของคุณเวลาสื่อสารกับผู้อื่น เพราะมันจะหล่อหลอมความเป็นคุณ จงระวังความคิดของคุณ เพราะมันมีพลังมหาศาลที่มีอิทธิพลต่ออารมณ์ของคุณ ต่อการกระทำของคุณและต่อผลลัพธ์ของคุณ จงปลูกฝังทัศนคติเชิงบวกด้วยการฝึกฝนและพัฒนานิสัยในการค้นหาสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ท้าทายเพียงใด การมีเป้าหมายหรือจุดประสงค์ที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร จากนั้นจึงวางแผนกำหนดขั้นตอนต่างๆเพื่อบรรลุเป้าหมาย ทุกย่างก้าวในการเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้น ไม่ว่าจะเจ็บปวดหรือสุขใจ ล้วนมีบทเรียนอันทรงคุณค่า ทุกความสำเร็จนั้นมีอยู่เพียงชั่วคราว เพราะเมื่อสำเร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของอดีต การดำเนินชีวิตในอดีตนำไปสู่ความกังวลและความทุกข์ ในขณะที่การมีชีวิตอยู่ในอนาคตจะทำให้คุณโหยหา การแสดงเป้าหมายและความฝันของคุณจะมีประโยชน์และมีพลังก็ต่อเมื่อคุณทำอย่างมีสติเท่านั้น เพราะกุญแจสำคัญคือการมีชีวิตอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ สุดท้ายนี้ เชื่อว่าทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว ต่างก็ทำให้เรามีโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต กิจวัตรยามเช้ามีศักยภาพที่จะกำหนดทั้งวันของคุณ มันจะปลดล็อกโลกแห่งโอกาส และกำหนดตัวตนของคุณบนวิถีสู่ความสำเร็จและความสมหวัง จงใช้ทุกเช้าของคุณให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด เพื่อจะได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด จงมุ่งมั่นกับตัวเองอย่างสุดใจ จงจำไว้ว่าพลังในการกำหนดชะตากรรมของคุณอยู่ในตัวคุณ จงยอมรับและควบคุมมัน จากนั้นก็รอดูความฝันของคุณจะกลายเป็นความจริง ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง
กดติดตามเลยค่ะ